อัปเดตล่าสุด 23 กรกฎาคม พายุวิภาได้สลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงค่ำบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนจะตกหนักถึงหนักมากภาคกลางภาคตะวันออกช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนตกหนักต่อเนื่องอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคกลางฝั่งตะวันตกภาคเหนือด้านหน้าเทือกเขาและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเตรียมรับมือ